วัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราดครับเพื่อพาทุกคนมาออกกำลังกายกันครับที่นี่มีอะไรบ้างแล้วออกกำลังกายยังไงตามไปดูกันเลยครับที่นี่มีลู่วิ่งสนามฟุตบอลสนามเทนนิสสระว่ายน้ำ